นางสิมีเฮ็ดหน้าจัดป้องผีลีนางกันซารีไหนหลอกเศร้าเจ้าผ่าอันเลิงเป็นนางสิมีสิกาอุก็ผ่านจูอ้อนมันมางามืออ้อนฝนเขาเป็นกุนเฮ็ดหน้าเจ้าผ่าไหนข้ามอันไหนไหมเขาจะลงกาไงสิมือเยอะไหนมันไหมหลอกฮู้คำเอาอ้อเฮอกากะนอกฮู้คำไหมนั่งฮือสิไกยับอย่างไหนมืออเมอสาเมอที่ต้องมันโตซาซีว่าเฮอไงสินางกันซารีพันเขาพักอันนั่งหลกมืออ้อนเปิ้นห้อมซีไว้ในเอาซีออกกากันเทินลงกะยาวมันเฮือนอ้อนอันเลิงปลูกซีผู้ปลุกเขาหนำกาส่วนแต่ค้างเฮือนไหมอามูไหนยับลงลาแต่ไหนนะก็นางกันซารีย่อยลุยได้กูมันซ้ำกูแมวกูหนุกแก๊ดไงกูคุ้งเก่าสีเฮ็ดเปลี่ยนกะยาวแมวไหนคานูเนอซูนคุ้งเก่าไหนเปิดเฮือนนกแก๊ดไหนมีนปั้นกันโหคำสีเอามาลองคามกูมือกูวันเขาตั้งลงปิ้วปิ้วมุนมุนเปลี่ยนใต้กูซี่โหมเมาหังสังตั้งเมืองใครข้ามส่วนนางกันจารีอำลงข้ามอันไหนเจ้าผ่านได้ไหมเอาเอ็กโตซาเหอลงกาไงสีมันกล้าตายเจ้าอินดรากาเจ้าผ่านไหนอินดราไม่เขียนสิเฮาจ่วยส่วนลาบหลกเศร้ามันเกาไม่ป่วยเฮาล่ะเกาเน็ดแหลงลงที่ป่วยเฮาซะเขาตั้งเมืองแหงซีที่ตายเน็ดหมดซะเจ้าอินดราว่าเฮานกแต้นไหนในเงี้ยนคำไหนซีเฮ็ดเจียวก็ไข่นางกันซารีเฮากานางกันจารีตั้งกูบใส่กุมันเขาต้นเขาไหนเขาเอาไข่กากันอันนำยังไม่กามือเน็ดเลียงไหนเขาเนอหู้คำตั้งอันเฮียงหมดกาไงสิก็เกิดเขานางกันจารีไหนกาอินดราได้เงินคำไหนสิโหหันลงกาเกานำที่เอาล่องเฮาซาอามูนางกันจารีไหนเที่ยวหามเฮาซามันว่าไหนไหมนกแก๊ดไหนท่อเมากาหลักห้าไหนตั้งแต่กูมันเขาเข้มพังล่าหน่อยไม่สั่งเขาไหนกระปกกาบือหนำล่องลุงไหนเขาฮู้คำตั้งเมืองเอาจูมหนำซีก็เกิดเขานางกันจารีไหนกาย่อยหลวยหนำลองลงซีเขาฮู้คำตั้งเมืองจุมดำกะยาวเก่านูกิไลปากที่ป่วยเฮาซาอินทราสร้างเอานะไหมก็นกแก้นไหนกระใจเฮากูแมวมันไหมอำลงเหยาเก่าได้กูแมวเก่าเข้าไหมที่ป้างกินน้ำแมวไหนจุ่มลงเมาหังจังพ้องเหมียวไหนเข้าลู่ตั้งเมืองกระจือส่วนไหมอุสู้ไหนเข้าไหมกินเอามุดสรดกาหลกอันมาปิ้งยาเจ้าอินดราออกจอกปลาเลยก็ยาวเกาหนุกที่ป่วยเฮาซาเขามันนกไม่แย่เอาหลอดเปลี่ยนมันว่าไงนะไหมปุ้งเก้าไหนได้กูมันเข้าไหมหองซีทั้งเอาเนียวสีซ่านเอาทีกันเนื้อตุนเขาไหมเฮอโป้พุ่งหนูมือมากินเขาไหนเฮอคำเกิดขึ้นนะเกาเขาไหนห้าเลืองไหนหลวดกา
ราคาไหนตั้งยับเจ้าผ่าไหนไข่มก้าเยอะแอกแนดแหลงค่านำล่องไหนไหมเขานำโฮคำในเขามุดเด็กสิเมก้าคุ้นเมืองในเขาก็แหดดอกมากกาเจ้าผ่าไหนก้าไตเจ้าอินทราสีก็ย้อนดังจอยเมื่ออันที่ย้อนดังจอยก็สั่งกองอย่างลกเศร้าเมื่อนางกันชารีไหนคุ้นเมืองตังเมืองไม่น้ำเหลิงอ้อยสูอินทราว่ามันเจ้าผ่าในไหมเอาก้ากันเทินกามันหันหลกเศร้ามันตั้งได้โกมันเขาปันทุ่งเขาสู่โป้นกูไหมเจ้าผ่าในเย็นอายมันเจ้ากาไงโย่หลกเศร้ามันเจ้าลองนีอันว่าเหตุอันตานนำยังอู้เนอฮูคำไหมไหนเมากาเมาเจอแก่อินทราว่าเจ้าผ่าไหนหลกเศร้ามันไหมขบเขียนจีเขาบอกมาที่โฮคำนางกันจารีเจ้ามันไหมกันโตรเฮาซีบ่บอกโฮคำจีเกิดที่เฮือนอ้อนมันตาหน้าไหมตั้งได้โกมันเขาเปี้ยวเปี้ยวมนมนซีอูกานั่งไหนสิเล่นางกันจารีไหนของจีวานางสิมีเฮ็ดหน้ากะยาว Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.